อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้โอติงจะมาป้ายยาคาเมน Heart to Heart ไอดอลสาวบาหลีเกิร์ลในวงการ K-POP หนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ป Heart to Heart จากค่าย SM Entertainment ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากด้วยภาพลักษณ์ที่สวยน่ารักตามแบบฉบับไอดอลยุคใหม่เรื่องราวของเธอจะมีอะไรสนใจบ้างไปดูกันเลยก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับคาเมนหรือชื่อจริงโยมันอายุคาร์เมนิตาเกิดวันที่ 28 มีนาคม ปี 2006 ที่เมืองเดนปาซาจังหวัดบาหลี ประเทศอินโดนีเซียคาเมนเป็นชื่อเล่นของชื่อจริงคาเมนิต้าซึ่งมีความหมายว่าสวยคาเมนิต้าเป็นชื่อภาษาสเปนที่มาจากภาษาละตินและหมายถึงคาเมนน้อยคาเมนที่น่ารักคาเมนยังหมายถึงเพลงหรือบทกวีในภาษาละตินและชื่อแรกของเธอโยมันแปลว่าลูกคนที่3ในบ้านเกิดของคาเมนที่เกาะบาหลีมีประเพณีท้องถิ่นในการตั้งชื่อเด็กตามลำดับการเกิดหากนำความหมายของชื่อทั้งสองมารวมกันจะหมายถึงลูกคนที่3ตัวเล็กน่ารักสวยงามและน่าเอ็นดูที่ชื่นชอบการร้องเพลงชื่อในวงการของเธอคาเมนยังมีความคล้ายคลึงกับชื่อในวงการของคุณแม่ที่เป็นอดีตนักร้องอายูคาเมนนอกจากนี้อายูยังเป็นชื่อกลางของทั้งคาเมนและคุณแม่ด้วยดังนั้นแฟนๆชาวอินโดจึงเรียกแม่ของคาเมนด้วยชื่อเล่นว่ามาม่าคาเมนนอกจากนี้คาเมนยังเป็นชื่อวงดนตรีที่คุณพ่อและแม่เคยอยู่ก่อนที่คาเมนจะเป็นเด็กฝึกอีกด้วยไม่เพียงแค่นั้นชื่อของบาวายที่คุณพ่อคุณแม่บริหารอยู่ก็ใช้ชื่อว่าคาเมนด้วยเช่นกันเธอมีพี่น้อง4คนประกอบไปด้วยพี่สาวเกิดปี 2000 พี่ชายเกิดปี 2003 และน้องชายเกิดปี 2007 คาเมนนั้นถือว่าเกิดมาจากครอบครัวศิลปินคุณยายเป็นนักเต้นรำพื้นเมืองของอินโดนีเซียส่วนคุณพ่อเป็นมือกีตาร์ในวงดนตรีซึ่งครอบครัวของคุณพ่อก็มาจากครอบครัวตระกูลจิตรกรส่วนคุณแม่เป็นนักร้องที่เคยออกอัลบั้มมาแล้วประมาณ7อัลบั้มในอินโดนีเซียพ่อแม่ของคาเมนมีบทบาทสำคัญในวงการดนตรีและการเต้นแม่ของเธอยังเข้าร่วมเทศกาลเต้นรำที่จัดขึ้นที่เมืองวอนจูจังหวัดคังวอนประเทศเกาหลีใต้ในฐานะตัวแทนทีมอินโดนีเซียและทีมอายูวาริสวาราโดยได้รับรางวัลที่1ในประเภทนานาชาติและอันดับโดยรวมที่อันดับ3ปัจจุบันพ่อแม่ของคาเมนก็เปิดร้านอาหารในอำเภอบาดุงจังหวัดบาหลีและบาวายที่มีวงดนตรีเล่นสดในเดนปาซาชีวิตในวัยเด็กของคาเมนนั้นเธอเกิดและเติบโตในเมืองเดนปาซาและเข้าเรียนในโรงเรียนเอกชนชั้นนำที่ SD Negeri Tulan Gampian ตามด้วยระดับมัธยมที่ SMA Kristen Harapan ก่อนที่เธอจะลาออกและในปี 2023 ก็เรียนจบจากการเรียนแบบโฮมสคูลต่อมาเธอก็ผ่านการสอบ GED หรือสอบเทียบวุฒิสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนออนไลน์ของอินโดนีเซียคาเมนเริ่มเรียนเครื่องดนตรีประเภทตีของบาหลีแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าเคมปูลตั้งแต่อายุ 12 ปีและยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเปียโนกีตาร์และกลองเป็นต้นนอกจากนี้เธอสามารถเล่นไวโอลินได้ด้วยซึ่งดนตรีที่เล่นอยู่บ่อยๆก็คือเปียโนในสมัยที่เธอเรียนอยู่กฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดการถือกระเป๋าอื่นๆนอกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังถือเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบสมัยเรียนม.ปลายคาเมนยังเป็นที่ป๊อปปูล่าในหมู่เพื่อนฝูงและยังเคยได้รับตำแหน่งเป็นประธานนักเรียนด้วยหากเธอไม่มีความฝันที่จะเป็นไอดอลเธอคิดว่าปัจจุบันคงเรียนต่อและได้เป็นคุณหมอในช่วงที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันกรีฑาและคว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกระโดดสูงโดยสถิติส่วนตัวที่ทำได้มากที่สุดก็คือ130 เซนติเมตรแต่ด้วยอิทธิพลของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นศิลปินนักดนตรีทำให้เธอมีความฝันอยากจะเป็นนักร้องหลังจากได้ดูการแสดงเพลง The Boys ของ Girl Generation ทางทีวีคาเมนก็หลงเสน่ห์ของเพลง K-POP และคิดว่าการร้องเพลงไปพร้อมกับการเต้นนั้นเท่กว่าเยอะจึงเริ่มใฝ่ฝันอยากจะเป็นไอดอล K-POP 그 더보이즈 무대 맞죠? 맞아. 안무 그리고 노래 다 너무 멋있으셨어. ในปี 2022 ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำตามความฝันในการเป็นศิลปินไอดอล K-POP เธอจึงแอบไปออดิชั่นออนไลน์ของค่าย SM Entertainment ผ่านทาง Zoom โดยที่พ่อแม่ไม่รู้ก่อนจะผ่านการคัดเลือกในการออดิชั่นครั้งแรกเธอร้องเพลง Best Part ของ Daniel Caesar
เธอบอกพ่อแม่ว่าสมัครออดิชั่นแต่ได้ผ่านการคัดเลือกไปออดิชั่นรอบสุดท้ายของ SM ที่จาการ์ตาแม้ว่าพ่อแม่จะซัพพอร์ตให้คาร์เมนทำตามความฝันในการเป็นนักร้องแต่ทั้งคู่ก็คัดค้านไม่อยากให้เธอเดินทางไปเกาหลีโดยมองว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะเป็นเด็กฝึกไอดอลในต่างประเทศโชคดีที่พี่สาวของคาร์เมนนั้นช่วยเกลี้ยกล่อมจนในที่สุดเธอก็ได้รับอนุญาตในปี 2023 คาร์เมนเข้าร่วมออดิชั่น SM Entertainment จาการ์ตาและผ่านการคัดเลือกหลังจากที่ทีมงานสนใจเสียงร้องของเธอเป็นอย่างมากจึงได้ให้เธอร้องเพลงที่หลากหลายมากขึ้นในการออดิชั่นซึ่งรายชื่อเพลงที่เธอเปิดเผยก็มีดังนี้ Into the New World ของ Girls' Generation เพลง Fine ของ Taeyeon When This Brain Stops และ Like Water ของ Wendy เพลง Reflection เพลงประกอบภาพยนตร์มู่หลานเพลง I Have Nothing ของ Whitney Houston เพลง Listen ของ Beyoncé เพลง Don't You Worry About a Thing ของ Tori Kelly รวมถึง Best Part ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ Don't you worry about a thing, mama, cause I'll be standing on the side when you หลังจากได้เข้าร่วมค่าย SM Entertainment เธอก็เดินทางมาที่เกาหลีและใช้เวลาเป็นเด็กฝึกประมาณ 2 ปีคาร์เมนอยากสนิทกับเด็กฝึกไอดอลคนอื่นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนื่องจากอุปสรรคทางภาษาเพราะภาษาเกาหลีไม่ใช่ภาษาแม่ของเธอจึงบอกว่าตอนแรกมันยากมากจนต้องพึ่งพาแอปแปลภาษาอย่าง Papago หรือ Google Translate เพื่อสื่อสารคนอื่นเธอบอกว่าตอนที่มาถึงเกาหลีครั้งแรกการเรียนรู้คำศัพท์การออกเสียงและสำเนียงเกาหลีนั้นยากมากที่สุดเธอสับสนเป็นพิเศษกับสำเนียงที่แตกต่างกันจากภาษาอินโดนีเซียอย่างสิ้นเชิงด้วยความคิดที่ว่าเธอต้องทำงานหนักมากกว่าคนอื่นเธอจึงตั้งใจเรียนภาษาเกาหลีควบคู่ไปการร้องเพลงและการเต้นเธอต้องแบ่งเวลาฝึกซ้อมและเรียนทุกวันโดยไม่มีหยุดพักแม้จะมีอุปสรรคหรือความท้อแท้เธอก็ไม่ค่อยบ่นเพราะเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ห่างไกลเธอคุยกับพ่อแม่เกือบทุกวันถึงแม้แม่จะบอกว่าไม่เป็นไรนะกลับมาบ้านได้ถ้ามีอุปสรรคลูกเก่งทั้งเต้นร้องเพลงและเล่นดนตรีลูกจะประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินในอินโดนีเซียได้คาร์เมนก็ยังตอบว่าไม่เป็นไรหนูจะอดทนอย่างแน่วแน่ในช่วงที่เป็นเด็กฝึกเธอนั้นเคยคิดจะลาออกอย่างจริงจังเพราะรู้สึกว่าทักษะของตัวเองยังไม่ดีพอและพัฒนาได้ไม่เร็วเท่าที่ควรแต่ก็ได้รับการให้กำลังใจจากน้องสาวคนสนิทอย่างเยออนโดยเยออนบอกว่าถ้าเธอทำในสิ่งที่เธอทำอยู่ต่อไปเธอจะทำมันได้เธอยังกล่าวอีกด้วยว่าเธอสามารถเป็นเด็กฝึกต่อไปได้เพราะพี่สาวของเธอนั้นให้กำลังใจเป็นอย่างมากทำให้เธอไม่ยอมแพ้ต่อความฝันที่จะเป็นไอดอลให้ได้ในเวลานั้นยังมีเด็กฝึกจากอินโด1 หรือ 2 คนอยู่ที่ SM นอกจากตัวเธอเองแต่พวกเธอก็อยู่ได้ไม่นานก่อนจะลาออกไปอีอันกล่าวว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคาร์เมนเธอก็ฝึกซ้อมอยู่เสมอและก็ร่วมฝึกซ้อมกับเยออนจนถึงวันสุดท้ายด้วยความพยายามอย่างไม่ย่อท้อเช่นนี้เองทำให้คาร์เมนประสบความสำเร็จและได้เดบิวต์และแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2025 SM ได้เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในชื่อ Hearts to Hearts เธอมีอีโมจิประจำตัวคือรูปต้นปาล์มเหตุผลที่เธอเลือกต้นปาล์มเป็นเพราะเธอชอบต้นปาล์มและอยากเป็นคนที่เข้มแข็งและมั่นคงเหมือนกับต้นปาล์ม Heart to Hearts เดบิวต์เป็นทางการด้วยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม The Chase ที่นำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันพร้อมกับมีเพลง B-side อีก1 เพลงคือ Butterfliesพวกเธอนั้นเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในรอบประมาณ 4 ปี 6 เดือนนับจาก aespa ที่เดบิวต์เมื่อปี 2020 และเป็นวงที่ได้เดบิวต์ต่อจาก Rise ที่เดบิวต์เมื่อปี 2023 เรื่องราวจุดเริ่มต้นของวงและสมาชิกคนอื่นสามารถดูได้ที่คลิปโอติ่งน้ำจิ้มต่อมาวันที่ 11 มีนาคมวงก็ได้รับรางวัลจากรายการเพลงครั้งแรกในรอบ 15 วันนับตั้งแต่การเดบิวต์จากรายการ The Show โดยคว้ารางวัลจากเพลง The Chase นั่นเองถัดมาวันที่ 18 มิถุนายน Hearts to Hearts ยังได้ปล่อยซิงเกิลดิจิตอลผ่านเพลง Style ต่อมาวันที่ 24 กันยายน Heart to Hearts ก็ได้ปล่อยเพลง Pretty Please เป็นเพลง Pre-release ออกมาก่อนซึ่งเพลงนี้ยังได้เป็นเพลงโปรโมทสำหรับ Pokemon Legends C2A ในเกาหลีใต้อีกด้วยก่อนที่วันที่ 20 ตุลาคมวงจะได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก
Focus ซึ่งจะนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันโดยอัลบั้มนี้จะมีทั้งหมด 6 เพลงซึ่งก็จะรวมเพลง Style และ Pretty Please ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ด้วยวันที่ 20 กุมภาพันธ์ Heart to Heart ปล่อยซิงเกิลดิจิตอลชุดที่ 3 ในเพลง Root ต่อมาวันที่ 18 มีนาคมซิงเกิลดิจิตอลภาษาญี่ปุ่น Root Japanese Version ก็ได้ถูกปล่อยออกมาล่าสุดวันที่ 22 มิถุนายน Heart to Hearts ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Lemon Tank อัลบั้มนี้ประกอบไปด้วย 6 เพลงนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันกลับมาที่เรื่องของคาเมนกันต่อตำแหน่งในวงของคาเมนในด้านโวคอลค่อนข้างชัดเจนว่าเธอนั้นเป็นนักร้องเสียงนำเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของวง Heart to Hearts ที่รับผิดชอบหลักในการร้องประสานเสียง Ad-lib การร้องแทรกในช่วงท้ายเพลงและท่อนร้องเสียงสูงลักษณะเด่นของเธอคือเสียงร้องที่ใสและบริสุทธิ์เธอใช้เทคนิคการร้องสไตล์ R&B โดยบางเนตของวงอย่างเยออนเปิดเผยว่าถ้าเธอสามารถยืมความสามารถจากสมาชิกคนอื่นได้เธออยากจะยืมเสียงร้องสไตล์ R&B ของคาเมนยังรับหน้าที่ร้องท่อนไคลแม็กซ์และท่อนเสียงสูงในเพลงเดบิวต์ The Chase นอกจากนี้เธอยังร้องท่อน Ad-lib ส่วนใหญ่ในเพลง B-side และรับท่อนร้องเดี่ยวมากที่สุดแม้จะรวมท่อนประสานเสียงแล้วปริมาณในท่อนร้องของเธอยังอยู่อันดับที่ 3 รองจากยูฮาและ จีอูในซิงเกิลที่ 2 Style เธอรับหน้าที่ร้องท่อนเสียงสูงในช่วงครึ่งหลังและได้รับท่อนร้องมากที่สุดในบรรดาสมาชิกวงด้วยคาดว่าเธอนั้นมีช่วงเสียงที่กว้างมากที่สุดในวงและโน้ตเสียงต่ำที่สุดที่เธอเคยเปล่งออกมาได้คือโน้ต G5 ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากในส่วนของการเต้นกันบ้างในช่วงแรกของการเดบิวต์เธอถูกวิจารณ์ว่ามีความแข็งทื่อบนสเตจแต่ทักษะการเต้นของเธอนั้นก็พัฒนามากขึ้นหลังจากคัมแบ็กเพลงสไตล์เธอเต้นได้ดีถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลงตัวในเรื่องของการแสดงของทางสีหน้าก็โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยรูปลักษณ์ที่มีความน่ารักผสมผสานกับการแสดงที่สื่ออารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้แฟนเพลงนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากมากันที่ภาพลักษณ์และบุคลิกภาพกันบ้างเธอมีภาพลักษณ์ที่อ่อนโยนและไร้เดียงสาคล้ายกับกวางผสานกับเสน่ห์ดวงตาที่ดูโดดเด่นเธอเป็นสมาชิกที่อายุมากที่สุดในวงเป็นพี่ใหญ่ของวง Heart to Hearts ซึ่งเกิดปีเดียวกันกับ จีอู ลีดเดอร์ของวงโดยเธออายุมากกว่าประมาณ 5 เดือนแม้จะเป็นพี่ใหญ่แต่เธอนั้นกลับมีใบหน้าที่น่ารักราวกับเป็นน้องเล็กหลายคนบอกว่าเธอมีหน้าตาคล้ายกับดาราชื่อดังหลายคนเช่นพักฮีบอนอิมนายองนักแสดงญี่ปุ่นมากิโฮริกิตะและนักแสดงชาวไทยอิสยาหอสุวรรณนอกจากนี้เธอยังคล้ายกับจองฮเยรินสมาชิกจากวง Triple S อีกด้วยความสูงถึง168 เซนติเมตรเธอจึงมีความสูงเป็นอันดับที่ 3 ของวงเป็นรองแค่เอนากับ จีอู เอวของเธอบางเล็กมากในคอมเมนต์ของ Challenge ที่คาเมนเข้าร่วมมีคนพูดถึงเอวของเธอมากมายเช่นเอวเล็กเหมือนมดและเอวเล็กเท่ากำมือมีเสียงชื่นชมมากมายเกี่ยวกับการใส่วิกผมสีชมพูใน MV และสเตจรายการจากเพลง Root ว่ามีความเข้ากันกับเธอได้เป็นอย่างดีหลายคนบอกว่าเธอนั้นเป็นเหมือนแสงแดดเพราะมีพลังงานที่ร่าเริงมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอแม้แต่ลายเซ็นของเธอนั้นยังมีรูปพระอาทิตย์อยู่ด้วยจีอูบอกว่าคาเมนเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอย่างเหลือเชื่อเมื่อไรก็ตามที่สมาชิกในวงรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้เธอมักจะให้กำลังใจด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอและพูดได้ว่าทุกคนทำได้หรือสู้ๆนะเรียกได้ว่าเธอมีออร่าอบอุ่นเหมือนกับคุณแม่ตอนเริ่มเดบิวต์ MBTI ของเธอคือ INFP แต่เวลาต่อมาได้เปลี่ยนเป็น ESFP เธอบอกว่าด้าน E ของเธอจะแสดงออกมาอย่างชัดเจนเมื่อมีความใกล้ชิดกับใครสักคนเธอบอกว่าเธอไม่รู้ทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเธอเป็นคนที่ไม่พูดโอ้อวดและเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอเมื่อต้องช่วยเหลือผู้อื่นเธอจะอาสาช่วยเหลืออย่างไม่ลังเลและมักทำงานที่รับมอบหมายอย่างเงียบๆโดยไม่บ่นแม้กระทั่งตอนที่เธอนั้นไปเป็นอาสาสมัครดูแลแมวจรจัดเธอยังทำความสะอาดกระบะแมวโดยไม่แสดงอาการไม่พอใจแต่อย่างใดคาเมนเป็นคนค่อนข้างขี้เล่นและเนื่องจากเธอชอบพูดจาเยินเย้อยาวเหยียดแฟนๆหลายคน
จึงตั้งตารอชมทักษะนี้ในรายการวาไรตี้เมื่อเธอสามารถพูดเกาหลีได้คล่องมากขึ้นว่ากันว่าเธอมีคาแรคเตอร์เหมือนกับจอยจากเรื่อง Inside Out จูอึนกล่าวว่าเบื้องหลังท่าทีที่สดใสร่าเริงของคาเมนแท้จริงแล้วเธอเหมือนจะเก็บความวิตกกังวลเอาไว้มากมายซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะนิสัยที่รอบคอบของเธอไม่อยากเป็นภาระให้กับน้องๆในวงแม้จะมีความกังวลใจอยู่ลึกๆก็ตามเรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของคาเมนจะเป็นชาวอินโดคนที่ 4 ที่ได้เดบิวต์ในวงการเคป๊อปต่อจากดิต้า Secret Number คิมจาก BV Up และ VR จาก Beauty Box และถือว่าเป็นชาวอินโดนีเซียคนแรกที่ได้เดบิวต์กับค่ายใหญ่อย่าง SM Entertainment เนื่องจากว่าเธอมาจากบาหลีมีหลายกรณีในหมู่คนท้องถิ่นในบาหลีมีความรู้สึกผูกพันกับประเทศบ้านเกิดของตัวเองนั่นคืออินโดนีเซียน้อยและจะระบุตัวเองว่าเป็นชาวบาหลีมากกว่าเป็นชาวอินโดนีเซียคาเมนยังแนะนำตัวเองว่ามาจากบาหลีมากกว่ามาจากอินโดนีเซียเธอรับคำเชิญอย่างเป็นทางการให้เข้าร่วมพิธีต้อนรับและงานเลี้ยงอาหารกลางวันเนื่องในโอกาสพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มูกุงฮวาแก่พระให้ไม่ดีปราโบโบซูเบียนโตแห่งอินโดนีเซียซึ่งได้เดินทางมาเยือนเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2026 พ่อแม่และพี่น้องเธอนั้นทั้งหมดเป็นชาวฮินดูซึ่งเธอนั้นจะเป็นไอดอลเคป๊อปคนแรกที่เป็นชาวฮินดูแบบบาหลีซึ่งคนแรกที่เป็นชาวฮินดูในวงการเคป๊อปก็คือซียาจาก Black Swan นอกจากนี้เธอเป็นคนที่ชอบทำอาหารและอบขนมหวานเป็นงานอดิเรกด้วยช่วงเดบิวต์ใหม่ๆเธอนั้นเคยพูดว่าเธอทำบราวนี่ใส่กล่องอาหารกลางวันให้กับสมาชิกวงอาหารเกาหลีที่เธอชอบสุดคือต็อกโบกีและซัมเกียบซัลสมาชิกวง Heart to Heart นึกถึงคาเมนตอนที่พวกเธอกินต็อกโบกีด้วยเธอชอบอาหารรสเผ็ดอาหารที่ชอบที่สุดคือพิซซ่าเมนูไก่ฟามิชิกิจากร้านสะดวกซื้อ Family Mart ของญี่ปุ่นอร่อยมากจนเธอต้องกินทุกวันขนมญี่ปุ่นที่เธอชอบคือโดเรยากิเธอนั้นไม่ชอบกินผักดองอาหารอินโดนีเซียที่เธอชอบคือนาซีปาดังซึ่งเป็นอาหารจานหลักสไตล์อินโดนีเซียในบรรดาอาหารญี่ปุ่นเธอนั้นชอบกินราเมงเธอไม่กินหรือไม่ชอบกล้วยอาหารทะเลกระเทียมหัวหอมเห็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอไม่สามารถกินปลาได้เลยในอินโดนีเซียเวลาให้ยากับเด็กพวกเขาจะผสมยากับกล้วยเพื่อไม่ให้ยาขมเกินไปทำให้ไม่ชอบทานกล้วยเท่าไหร่แต่เธอก็แนะนำปีซังโกเร็งซึ่งเป็นกล้วยทอดแบบอินโดนีเซียให้กับแฟนคลับสีโปรดของคาเมนคือสีชมพูก่อนเดบิวต์เป็นนักร้องเคป๊อปเธอชื่นชอบ Girls' Generation และ SHINee นอกจากนี้ยังเคยบอกว่าได้ไปดูคอนเสิร์ตของ SHINee ที่จาการ์ตาก่อนมาเป็นเด็กฝึกด้วยในรายการ Idol Human Theater ได้แสดงช่วงหนึ่งที่สมาชิกวงอ่านข้อมูลจากนามูวิกิขณะที่กำลังอ่านอยู่เธอรู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่ามีรายชื่อสมาชิกครอบครัวครบทั้งพ่อแม่พี่สาวพี่ชายและน้องชายคาเมนจึงพูดว่าจริงเหรอเดี๋ยวก่อนนี่รู้ได้ไงกันใครกันคุณเป็นคุณยายของฉันเหรอเธอเป็นคนที่จับแมลงเก่งที่สุดสมาชิกวงเล่าว่าเธอรู้สึกขอบคุณคาเมนมากๆที่ช่วยจับแมลงสาบที่ตกลงมาบนหัวอีอันตอนกินข้าวด้วยกันขณะเป็นเด็กฝึกโดยตอนนั้นคาเมนไม่ลังเลเลยสักนิดเธอเลี้ยงแมวชื่อว่าลูน่านอกจากนี้ยังเป็นอาสาสมัครที่ดูแลที่ศูนย์พักพิงแมวจรจัดร่วมกับเยออนหนึ่งในสมาชิกทาสแมวอีก1 คนคาเมนยังเก่งเรื่องการเรียนเสียงแมวด้วยโดยเธอบอกว่าเรียนเสียงแมวออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอเจาะหูครั้งแรกประมาณช่วงเดือนตุลาคมปี 2025 และนี่คือเรื่องราวของเด็กสาวผู้มีความฝันจนก้าวมาเป็นดาวดวงใหม่ของวงการเพลงเคป๊อปคลิปนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นบนเส้นทางของคาเมน Heart to Heart เท่านั้นชอบอะไรในตัวเธอหรืออยากเสริมข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกพวกเรากันได้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดโอติ่งขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติ่งด้วยนะครับอันยอง